นี่นะครับเหมือนมีเวทมนต์นี่นะครับทำไก่ให้หลับนะครับทำไก่ให้หลับเหมือนมีเวทมนต์นะครับนี่อยู่นิ่งกิ๊กเลยนะครับไก่หงายท้องน้องข้าวหอ แต่ ม มันก็ไม่หลับนะคะ เดี๋ยวโกไปสักพักก็หลับนะครับสมาชิกทุกท่านครับนี่นะครับนี่ชื่ออะไรครับตัวนี้ชื่อตั้งให้หรือยังชื่ออะไรดีให้ทุกคนคิดชื่อมาก็แล้วกันนะคะคิดชื่อว่าแม่ไก่ตัวนี้จะเป็นชื่ออะไรดีค่ะนะคะ เกาให้มันนี่เห็นไหมครับอยู่นิ่งกิ๊กเลยนะครับสมาชิกทุกท่านครับโอ้โหสุดยอดนี่นะครับเป็นความผูกพันนะครับเป็นความผูกพันระหว่างคนกับไก่นะครับความรักความผูกพันเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กนะครับนี่หลับแล้วเห็นไหมครับนี่สมาชิกทุกท่านครับเริ่มจะหลับแล้วนะครับเห็นไหมครับเป็นความผูกพันนะครับเป็นความผูกพันตั้งแต่เล็กๆอยากจะบอกว่าไก่ที่บ้านทุกตัวสามารถจับมาให้นอนแบบนี้ได้เกือบทั้งหมดนะครับสามารถจูบได้อะไรได้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นความผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนเอามาอาบน้ำก็ได้เลยเอามาอาบน้ำยกไอตัวนี้ก็คือจะทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันจะมีหงอนๆจุกๆอย่างนี้ ทุกตัวเลยเพราะว่ามันจะเป็นลูกของตัวนี้นะคะ ตัวนี้เกิดมาก็คือแบบเยอะมากเลยก็คือน้องข้าวหอมอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีเยอะเกินไปสำหรับลูกของแม่ไก่ตัวนี้นะคะนี่นะครับพวกเราก็คุยกันไปนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับความรักความผูกพันนะครับไม่ได้มองว่าเป็นอันตรายหรือเป็นไปคุกคามนะครับหรือว่าเป็นการทารุณแต่อย่างใดนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาให้ดูว่าความผูกพันนะครับความผูกพันระหว่างคนกับไก่เนี่ยคือไก่เขาก็มีความคุ้นชินเคยชินกับเจ้าของนะครับเราสามารถเลี้ยงเขาตื่นแล้วโอ้โหตื่นแล้วนะครับไม่นอนแล้วตอนนี้ไม่นอนแล้วนะครับก็อุ้มกันต่อนี่นะครับถ้าได้อุ้มแล้วนี่คือจะไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมจะไม่ไปไหนเลยแล้วก็ไม่ดื้อเลยนี่ทำไมรู้ไหมคะทำไมมันคนนะเพราะหนูชอบตัวนี้มากเลยหลังจากที่สองตัวที่หนูรักมากมันตายไปแล้วนะคะนี่นะครับก็เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่หนูรักที่สุดเลยรักอีกอ่ะเอาเกาหัวเกาหัวนะครับเกาหัวต่อจบขึ้นมากันกินอีกแล้วนะครับคือให้ได้อุ้มเนี่ยครับก็จะอยู่นิ่งตลอดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับความน่ารักถ้าสังเกตดีๆนะครับไก่ก็จะหลับตามมือเลยนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับแต่เขาก็จะมีความระแวงเสียงดังจากไก่ด้านนอกอยู่นะครับก็จะกึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณนี้ครับบางวันที่จะเขาฟักไข่อยู่เขาก็จะนอนเองแบบง่ายๆมากเลยนะคะเพราะว่าไก่มันก็นอนเองได้เหมือนคนเลยนี่นะครับมีตัวนึงเอาตัวนี้ก่อนค่ะเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นดื้อมากเลยก็คือลูกฝังตัวนี้นะคะแต่มันอาจ
จะไม่เป็นไก่เตี้ยก็ได้ อาจจะเป็นไก่เตี้ยก็ได้ ใช่ พอปล่อยนี้ก็คือ จะไม่ไปกับปูปีกแล้วไปเลยค่ะก็เชื่อมไม่ไหวนะไม่ไหวโอ้ไม่ไหวแล้ว นี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ต้องเปิดพัดลมให้ด้วยนะครับนี่ครับนี่เลี้ยงไก่สุดยอดขนาดไหนครับ นี่มีเปิดพัดลมให้อยู่ด้วยนะครับ นี่หลับแล้วนะครับ เอาลูกหัวมันจนหลับเลยอ่ะนี่ครับ รักมากแค่ไหน ดูกันเอาเองนะครับนั่น รักมากแค่ไหนไม่รู้นะครับ รักมากแค่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้คือ อยู่บนตักมีโอกาสหลับสูงมากนะครับไอ้พอได้อุ้มนะครับ เพราะว่าเขาเคยชินตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆนะครับ ตัวเขาเล็กๆ แต่ นะครับ เตี้ยจะตัวเล็กเข้ามือ แล้วก็พอจะโตมาก็จะเหมือนใช้คำว่าไก่เตี้ย เพราะว่าไก่เตี้ยมันก็เหมือนไม่เหมือนไก่กับอื่น มันจะเตี้ยกว่าไก่กับอื่น อยู่นิ่งๆดูที่เดี๋ยวเขาหลับไหมหลับ ได้ลูกของมันก็คือลูกของมันก็คือมันจะตื่นเลย หมันเขี้ยวตกลงชื่ออะไรครับตัวนี้ ขอคิดก่อนนะคะ ขอคิดก่อนนะคะชื่อดาแมวมันนี่เลยไหม มันนี่เนาะ ให้ทุกคนให้ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ ว่าไก่ตัวนี้จะชื่ออะไรดีนะคะ โอเค ทุกคนช่วยพิมพ์มาด้วยนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะน้องข้าวหอมขาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง น้องข้าวหอมพี่เวิร์ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ